อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมผมชื่อนายซางซานเป็นหัวหน้าทีมลาดตระเวนของกลุ่มชุมชนประมงสะไดกะอุ้มโรฮาซุงดูแลรับผิดชอบเขตอนุรักษ์สัตว์น้ำเลี้ยงเป็นไบในฤดูแล้งที่ผ่านมาช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาคมตอนที่ระดับน้ำในทะเลสาบโตทะเลสาบลดลงน้ำในบึงในพื้นที่อนุรักษ์ลดลงจนเกือบแห้งปลาประเภทที่ไม่สามารถทนอากาศร้อนได้พากันตายเป็นจำนวนมากยิ่งไปกว่านั้นได้เกิดไฟป่าลุกลามเผาผลาญป่านับพันไร่สัตว์ป่าล้มตายเป็นจำนวนมากมีทั้งลิงงูตลอดจนสัตว์ป่าอื่นๆที่หนีไฟป่าออกมาไม่ทันเพื่อช่วยสัตว์ป่าที่เหลือไม่ให้ตายเพราะขาดน้ำชุมชนส่วนหนึ่งได้ช่วยกันหาทางเอาน้ำไปให้ฝูงลิงและนกที่รอดตายจากไฟป่าได้มีการขุดคลองเพื่อนำน้ำจากแหล่งน้ำที่ใกล้ที่สุดไปยังบึงอนุรักษ์ตลอดจนขุดลอกบึงให้ลึกเพื่อช่วยไม่ให้น้ำแล้งไม่ให้ปลาตายคุณปลูกป่าน้ำท่วมด้วยเหรอครับครับเราปลูกป่าน้ำท่วมตลอดเวลาหลายชนิดเช่นต้นมะดันต้นเรียงต้นสันตันดูสิครับคุณพอจะเห็นต้นมะดันที่เราปลูกเมื่อเดือนเมษาที่แล้วกำลังแตกกิ่งก้านส่วนต้นเล็กๆก็จะทยอยโตขึ้นในต้นปี2017คุณวันชัยผู้ใหญ่บ้านเรามีงบประมาณจำกัดแต่ด้วยความช่วยเหลือจากหลายๆแหล่งทุนทำให้เราสามารถขุดบึงอนุรักษ์เพื่อช่วยเพิ่มจำนวนและความหลากหลายของปลาได้คุณหอสำอาดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหากเราต้องการเห็นความยั่งยืนของทรัพยากรประมงของเราพวกเราต้องช่วยกันสร้างจิตสำนึกรวมถึงมีการอบรมโดยเฉพาะเกี่ยวกับกฎหมายประมงในส่วนของเขตอนุรักษ์เราต้องการให้มีการขยายบึงอนุรักษ์ให้ใหญ่ขึ้นและลึกขึ้นผมได้หารือกับคณะกรรมการแล้วและมีความเชื่อมั่นว่าถ้าเราสามารถขยายบึงได้เราจะมีปลาเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน